นิทานเรื่องสวนสัตว์แสนสนุกรึนรึนเสียงรถแล่นมาเด็กๆยิ้มร่าพากันไปเที่ยวสวนสัตว์เดินไปพบบ่อปลา1 2 3 4 5มีปลา5 ตัวหลังบ่อปลามีสวนดอกไม้กุหลาบมากมายเรียงรายปลูกอยู่โอ้โหดอกทานตะวันบานพร้อมกันสีเหลืองน่าดูก่อนกลับแวะกินองุ่นดื่มนมอุ่นๆแล้วกลับบ้านเอ่ย